ลบขึ้นนี่ ไอ้ละเฮ้ยโอ้ไอ้ละเอาลุ้นมันย้อนเปล่าย้อนคือเล่ากระโดดเนี่ยโดดจนคือเล่าเบรกขนาดไหนเบรกออกได้ป่ะน่ะโอ้ยเบรกอ่อนจัดหมุนไม่นานเลยอะเบรกอ่อนไปรู้ตกปลาอยู่โอ้ครับเอาเนี่ยยังไงจะชี้ก็จับอย่างเงี้ยมาเข้มยาแก้ปวดหัวมาแล้วครับนี่นะยอดเลยมัน ครับโอเค สวยงาม